ไอทีประจำบ้านสวัสดีครับคลิปนี้มาแชร์ประสบการณ์กับกรณีที่หลายๆท่านใช้กล้อง V-Star Cam กับสายแลนนะครับย้ำว่าสายแลนนะถ้าเกิดคุณต้องการเสถียรภาพแล้วเปลี่ยนมาใช้สายแลนร่วมด้วยแล้วสายแลนมันเสียบไปแล้วกล้องไม่เชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตนะครับมีวิธีแก้ไขเบื้องต้นมาฝากจริงๆก็มันเป็นทริคนิดเดียวผมใช้สายแลนหลังจากที่ผมเชื่อมต่อเสร็จแล้วก็มาเปิดในแอป iPhone แล้วทำไมอยู่ดีๆกล้องออฟไลน์ทั้งที่ผมเสียบสายแลนไปแล้วแต่จริงๆมันมีทริคนิดนึงนะครับถ้าเกิดว่าคุณเปิดกล้องขึ้นมาเสียบไฟมาก่อนแล้วกล้องเชื่อมต่อ Wi-Fi แล้วนะแล้วคุณใช้งานอยู่เปิดผ่านแอป iPhone ได้ตามปกตินะครับแล้วพยายามที่จะเสียบสายแลนกลับมาที่หลังเนี่ยมันไม่โอเคมันรู้สึกไม่คอนเน็กสุดท้ายก็ยังเชื่อม Wi-Fi อยู่ดีนี่เป็นทริคเป็นลอมรุ่นใหม่ของ V-Star Cam ที่ผมเจอเขาจะไม่เชื่อมสายแลนถ้าเกิดว่าเชื่อม Wi-Fi เสร็จแล้วเขาก็จะเชื่อม Wi-Fi อยู่แบบนั้นแหละนะครับโดยวิธีแก้ของผมเนี่ยก็จะต้องรีบูตเครื่องใหม่ซึ่งเข้าใจว่าเป็นเรื่องปกติของลอมรุ่นใหม่ของ V-Star Cam นะครับฉะนั้นถ้าเกิดคุณต้องการให้กล้อง V-Star Cam รุ่นนี้เชื่อมต่อแลนนะครับคุณจะต้องรีบูตกล้องทีนึงหรือไม่ก็เสียบต่อสายแลนให้เรียบร้อยตั้งแต่แรกแล้วค่อยเสียบไฟเพื่อให้กล้องตื่นขึ้นมาแล้วเขาจะเจอว่าแลนเชื่อมต่อเขาก็จะเชื่อมต่อใช้แลนตั้งแต่แรกนะครับเป็นทริคนะถ้าเกิดว่าคุณต้องการเชื่อมสายแลนคุณจะต้องเสียบสายแลนก่อนเปิดกล้องนั่นเองนะครับหรือถ้าเกิดคุณเสียบสายแลนที่หลังหลังจากเปิดกล้องใช้ Wi-Fi อยู่แล้วให้คุณรีบูตกล้อง1ครั้งแล้วกล้องรีบูตขึ้นมาเปิดขึ้นมาเขาดีเทคเจอสายแลนเขาก็จะเชื่อมต่อสายแลนก่อนเป็นอันดับแรกนะครับนี่คือทริคกับหลายๆท่านที่ใช้กล้อง V-Star Cam กับสายแลนนะครับถ้าเป็นลอมรุ่นใหม่จะเป็นแบบนี้ผมรู้สึกว่ามันมีทริคนิดนึงหรือถ้าเกิดใครที่เจอปัญหานี้ก็อย่าเพิ่งตกใจนะครับใช้วิธีผมก็สุดท้ายสามารถที่จะกลับมาใช้งานได้แล้วถ้าเกิดเป็นไปได้กล้อง V-Star Cam ทุกรุ่นถ้ามีช่องให้เสียบสายแลนหากสามารถเดินสายแลนได้จะเสถียรมากนะครับแล้วก็ลดโหลดการใช้สัญญาณ Wi-Fi ด้วยนะเป็นการดีอย่างยิ่งนะครับยิ่งใครที่ใช้เครื่องบันทึก NVR นะครับถ้าเป็นไปได้แนะนำให้เสียบสายแลนเดินสายแลนให้กล้องที่เป็นกล้องที่มีพอร์ตแลนทุกตัวลดโหลดการใช้ Wi-Fi ในบ้านนะครับสามารถที่ทำให้ทุกอย่างสมูทมากขึ้นเพราะว่าถ้าเกิดคุณให้ทุกอย่างไปอยู่ที่ Wi-Fi ไม่เสถียรพอเนี่ยไม่แข็งแกร่งพอมันจะทำให้คอขวดนะครับแล้วมันจะทำให้ทุกอย่างในบ้านรวนไปหมดเลยตอนแรกผมก็ใช้ Wi-Fi เกือบทั้งหมดหลังๆมาเนี่ยผมเหลือกล้อง Wi-Fi อยู่2ตัวที่เหลือเป็นสายแลนหมดรู้สึกเสถียรภาพมากขึ้นกล้องสมูทขึ้นเปิดผ่านแอปง่ายขึ้นแล้วก็เครื่องบันทึก NVR สามารถใช้งานได้อย่างสมูทมากขึ้นนะครับประมาณนี้นะครับท่านใดมีคำถามคอมเมนต์ไว้ได้เลยวิธีแก้ง่ายๆสำหรับกรณีที่คุณเสียบสายแลนให้กล้องในภายหลังแล้วมันไม่ดีเทคสายแลนก็สามารถแก้ไขได้โดยวิธีนี้นะครับ